สัมผัสที่6กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีผู้หญิงท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งเดินหลงทางอยู่ในป่าเธอหนีจากการถูกตามล่าจากคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มนั้นต้องการลูกในท้องของเธอเพื่อจะนำไปทำพิธีบูชายันเทพเจ้าตามความเชื่อของลัทธิหนึ่งสามีของเธอถูกคนกลุ่มนั้นยิงตายขณะที่กำลังพาเธอหนีเอาตัวรอดมาได้แล้วเดินหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้เป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ทุกอย่างดูเงียบสงบเธอพยายามเดินหาทางออกจากป่าแห่งนี้เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ยังไม่พบทางออกไร้วี่แววของผู้คนและสัตว์ดุร้ายหันมองไปรอบๆมีแต่ต้นไม้ใหญ่เธอจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเธอรู้สึกอ่อนล้ารู้สึกหวาดกลัวและร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจที่ต้องสูญเสียสามีและกลัวที่จะสูญเสียลูกในท้องไปอีกเธอยังคงรู้สึกสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนกลุ่มนั้นถึงมีความเชื่อแปลกๆเรื่องการบูชายันเด็กทารกทำไมต้องเป็นลูกของเธอทั้งที่เธอก็ใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไปสำหรับเธอในตอนนี้ทุกอย่างมีแต่ปริศนาเต็มไปหมดตอนนี้เธอได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยให้ลูกในท้องของเธอนั้นปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดานางฟ้าทั้งหลายสิ่งที่สิงสถิตอยู่ที่ป่าแห่งนี้ได้โปรดช่วยเหลืออิฉันและลูกในท้องให้ปลอดภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะอิฉันไม่รู้จะไปพึ่งพาใครแล้วจริงๆถ้าอิฉันไม่รอดก็ขอให้ลูกในท้องของอิฉันนั้นรอดปลอดภัยด้วยเถิดนะเจ้าค่ะช่วยคุ้มครองลูกของอิฉันด้วยนะเจ้าค่ะเธอร้องไห้เสียใจจนหมดแรงแล้วก็หลับไปสักพักรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ที่เธอนอนหลับอยู่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นท่านรู้สึกเมตตาสงสารผู้หญิงคนนี้และท่านก็รู้สึกได้ว่าเด็กที่อยู่ในท้องนั้นมีพลังพิเศษบางอย่างติดตัวมาท่านจึงคิดหาทางที่จะช่วยเหลือผู้หญิงท้องแก่คนนี้รุกขเทวดาท่านนี้จึงตัดสินใจแปลงกายเป็นชายชราแล้วเดินออกไปในขณะเดียวกันอีกฝั่งของป่าแห่งนี้ก็มีชาวบ้านสองสามีภรรยาเข้ามาหาสมุนไพรในป่าพวกเขาหันไปเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลนักรู้สึกแปลกใจว่าทำไมชายชราคนนั้นเป็นใครมายืนมองพวกเขาทำไมตามาทำอะไรกลางป่าคนเดียวแบบนี้แล้วทำไมมายืนอยู่คนเดียวตรงนั้นล่ะมีอะไรให้พวกเราช่วยหรือเปล่าพวกท่านได้โปรดช่วยหลานข้าด้วยหลานท่านเป็นใครหรือแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนชายชราท่านนั้นไม่ตอบอะไรแล้วเดินหันหลังกลับไปสองสามีภรรยารู้สึกแปลกใจจึงพากันเดินตามไปชายชราคนนั้นมุ่งหน้าเดินอย่างเดียวโดยไม่พูดอะไรแล้วสักพักเขาก็หยุดเดินอยู่ตรงหน้าผู้หญิงท้องแก่คนนั้นที่นอนอยู่สองสามีภรรยาเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปดูผู้หญิงท้องแก่ก็รู้สึกตัวขึ้นมาพอดีเอ็งเป็นใครมาจากไหนกันทำไมถึงมานอนอยู่ในกลางป่าแบบนี้ล่ะช่วยด้วยจ้ะฉันหนีคนกลุ่มหนึ่งแล้วเดินหลงป่าเข้ามาในนี้ล่ะจ้ะคนพวกนั้นจะจับฉันแล้วก็เอาลูกในท้องของฉันไปบูชายันมันฆ่าสามีของฉันไปแล้วฉันกลัวว่ามันจะมาเอาลูกของฉันไปอีกเลยก็รีบหนีมานี่แหละจ้ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราสองคนจะพาเองกับตาของเองไปจากที่นี่เอง
หมู่บ้านพวกเราอยู่ไม่ไกลจากนี่นักฉันมาคนเดียวจ้ะพี่หมายถึงตาที่ไหนหรือสองสามีภรรยาหันไปหาชายชราก็ไม่พบแล้วอ้าวเมื่อสักครู่ยังเห็นอยู่เลยนี่นะตาคนนั้นขอให้เราสองคนมาช่วยเองเราก็เดินตามแกมาจนเจอเองนอนอยู่ตรงนี้นี่แหละเองหลงทางมาคนเดียวจริงๆหรือแล้วตาคนนั้นน่ะเป็นใครฉันหลงทางมาคนเดียวจริงๆจ้ะฉันไม่เห็นใครที่ไหนเลยมีแต่พวกพี่นี่ละจ้ะที่มาเจอฉันสองสามีภรรยาเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาคิดว่าชายชราคนนั้นอาจจะเป็นผีป่าหรือเจ้าป่าเจ้าเขาแปลงกายมาสักพักหญิงท้องแก่ก็รู้สึกปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกสองสามีภรรยารู้สึกตกใจพยายามพยุงหญิงท้องแก่ขึ้นมาเพื่อพาออกจากป่าไปคลอดลูกในหมู่บ้านแต่เธอลุกไม่ไหวปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆสองสามีภรรยานั้นจึงช่วยกันเตรียมของเท่าที่มีมาช่วยทำคลอดให้เธอไม่นานนักเด็กก็คลอดออกมาเป็นเด็กทารกผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่าชังแม่ของเด็กได้อุ้มลูกไว้ในอ้อมกอดแม่ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นหน้าลูกสาวของแม่แม่จะตั้งชื่อว่าบัวมาจากดอกบัวสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความดีงามหญิงสาวได้มอบลูกสาวไว้ให้กับชาวบ้านที่มาช่วยเธอมีอาการไม่สู้ดีนักเพราะเสียเลือดมากและร่างกายก็ขาดน้ำมาหลายวันฉันขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะจ๊ะที่มาช่วยฉันฝากดูแลลูกบัวด้วยฉันคงไปจากที่นี่ไม่ไหวแล้วเอ็งอย่าพูดอย่างนี้สิเอ็งต้องอยู่ดูแลลูกสาวของเอ็งนะเอ็งกับลูกรอดตายมาแล้วพวกเราจะพาเอ็งไปจากที่นี่อดทนหน่อยนะฉันรู้ตัวดีจ้าว่าฉันไม่ไหวพี่สองคนช่วยดูแลบัวแทนฉันทีนะฉันขอร้องสองสามีภรรยามองหน้ากันเขาจึงรับปากว่าจะดูแลบัวให้ดีที่สุดจะเลี้ยงดูเหมือนลูกแท้ๆแม่ของเด็กยิ้มทั้งน้ำตามือของเขาเอื้อมมาจับมือของบัวเอาไว้แล้วไม่นานนักเธอก็สิ้นใจสองสามีภรรยารู้สึกสงสารแม่และเด็กอย่างมากพวกเขาตัดสินใจขุดหลุมฝังศพแม่ของเด็กไว้ที่ป่าแห่งนี้แล้วอุ้มเด็กน้อยออกจากป่ากลับเข้าไปในหมู่บ้านไม่นานนักวิญญาณของแม่ของเด็กกับรุกเทวาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นยืนมองพวกเขาที่กำลังเดินจากไปลูกของเองไม่เป็นไรอย่าห่วงไปเลยนะเองได้ช่วยลูกให้ปลอดภัยแล้วจากนี้ก็ถึงเวลาที่เองต้องไปสู่สุคติข้าช่วยเองได้เท่านี้แหละขอบพระคุณเจ้าค่ะที่ช่วยให้พี่สองคนนั้นตามมาเจออีฉันก็หวังว่าลูกสาวจะอยู่รอดปลอดภัยจนเติบโตเป็นคนดีต่อไปเด็กคนนี้มีพลังบางอย่างติดตัวมาเขาจะปลอดภัยวันข้างหน้าเขาอาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นส่วนเองก็หมดกรรมแล้วปล่อยให้คนที่ยังอยู่เขาใช้ชีวิตตามบุญตามกรรมของเขาต่อไปเถอะเจ้าค่ะอีฉันกราบลาเจ้าค่ะวิญญาณแม่ของเด็กก้มกราบรุกเทวดาก่อนจะค่อยๆหายตัวไปรุกเทวดาท่านนั้นมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพนมมือขึ้นหากกระผมทำเกินหน้าที่ปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นกระผมกราบขออภัยด้วยนะขอรับแต่กระผมจำเป็นต้องช่วยเด็กคนนั้นจริงๆท่านรุกเทวดายกมือไหว้สาธุต่อเทวดาผู้มีศักดิ์สูงกว่าจากนั้นเขาก็หายตัวกลับเข้าไปสิงสถิตที่ต้นไม้ตามเดิมสองสามีภรรยาอุ้มหนูน้อยเดินทางกลับมาถึงบ้าน
ฝ่ายชายผู้เป็นสามีนั้นชื่อว่าศักดิ์ฝ่ายหญิงผู้เป็นภรรยาชื่อว่าเพนทั้งสองอาศัยอยู่2 คนในบ้านหลังหนึ่งพวกเขาไม่มีลูกจึงตัดสินใจรับบัวเลี้ยงไว้เป็นลูกตามที่รับปากกับหญิงคนนั้นทั้งนายศักดิ์และนางเพนช่วยกันเลี้ยงดูบัวอย่างดีนับตั้งแต่วันนั้น12 ปีต่อมาบัวก็เติบโตเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักสดใสตามวัยมีเพื่อนเล่นมากมายในหมู่บ้านบางวันบัวก็จะช่วยพ่อกับแม่เก็บสมุนไพรมาทำยาพ่อกับแม่ของบัวเป็นหมอยาประจำหมู่บ้านทั้ง2 คนมีความรู้เรื่องยาสมุนไพรจึงเป็นที่รู้จักและนับหน้าถือตาของชาวบ้านในหมู่บ้านชาวบ้านทุกคนต่างรู้ดีว่าบัวเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงแต่บัวยังไม่รู้ความจริงเธอยังเด็กเกินกว่าที่นายศักดิ์และนางเพนจะเล่าความจริงให้เธอฟังแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็รักบัวเหมือนเป็นลูกแท้ๆในคืนหนึ่งบัวนอนฝันเห็นเพื่อนสนิท2 คนชื่อว่าพาและเผาและเพื่อนคนอื่นในหมู่บ้านกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแต่แล้วเผาก็เกิดเป็นตะคริวทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้เผาร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นเห็นท่าไม่ดีพยายามจะไปช่วยแต่ก็ไม่ทันบัวจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาในความฝันบัวร้องเรียกสุดเสียงจนตัวเองต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความเป็นเด็กเธอรู้สึกตกใจเพราะไม่เคยฝันร้ายแบบนี้มาก่อนเมื่อเธอรู้สึกดีขึ้นจึงนอนหลับต่อจนถึงเช้าวันต่อมาหลังจากที่บัวช่วยพ่อกับแม่ตากสมุนไพรเสร็จแล้วพาและเผาเพื่อนสนิทในหมู่บ้านของบัวก็แวะมาหาที่บ้านจะชวนไปเล่นน้ำที่สระท้ายหมู่บ้านบัวรู้สึกตกใจทำให้ถาดสมุนไพรที่ถืออยู่ในมือร่วงหล่นลงพื้นทุกคนตกใจหันมาถามบัวเป็นอะไรบัวถาดหล่นโดนเท้าของเองเจ็บตรงไหนหรือไม่แม่ขอดูหน่อยสิไม่เป็นไรจ้ะแม่บัวแค่ตกใจอะไรนิดหน่อยเองตกใจอะไรพวกเราแค่ชวนเองไปเล่นน้ำเราก็เคยไปเล่นน้ำกันแล้วนะบัวหันไปมองหน้าเผารู้สึกงงที่เห็นท่าทีแปลกๆของบัวเองไม่อยากไปเล่นน้ำกับพวกเราหรือถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันไปกับพา2 คนก็ได้เอง2 คนอย่าไปเล่นน้ำได้ไหมวันนี้เราไปหาอย่างอื่นเล่นกันดีกว่าทำไมหรือทุกทีเองก็ชอบเล่นน้ำกับพวกเรานี่นาเมื่อคืนฉันฝันร้ายฝันว่าพวกเองไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆที่สระท้ายหมู่บ้านแล้วเผาก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนพากับเผาเมื่อได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะเพราะคิดว่าเป็นแค่ความฝันของเด็กธรรมดาพากับเผาไม่เชื่อว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงบัวพยายามห้ามไม่ให้2 คนไปเล่นน้ำแต่2 คนนั้นไม่ฟังพากับเผาเดินออกไปแล้วชวนเพื่อนคนอื่นๆไปเล่นน้ำที่สระท้ายหมู่บ้านบัวรู้สึกใจคอไม่ดีพ่อกับแม่ของบัวพยายามปลอบใจเธอว่าคงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอกในเมื่อเราเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่ฟังก็คงต้องปล่อยไปบัวจึงยอมปล่อย2 คนนั้นไปแล้วมาช่วยพ่อกับแม่ทำงานต่อแต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเพื่อนบ้านของนายศักดิ์และนางเพนก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาคนทั้ง2ที่บ้านนางเพนเกิดเรื่องแล้วมีอะไรหรือจ๊ะพี่แย้มวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียวมีเด็กจมน้ำที่สระท้ายหมู่บ้านเด็กที่ชื่อเผาเพื่อนของลูกสาวเองแหละเด็กที่เล่นน้ำด้วยกันมันวิ่งมาขอให้พ่อแม่ไปช่วยแต่ก็ไม่ทันเผาจมน้ำตายแล้วตอนนี้คนพากันวิ่งไปดูที่ท้ายหมู่บ้านกันใหญ่แล้วทั้ง3 คนพ่อแม่ลูกรู้สึกตกใจอย่างมากโดยเฉพาะบัวร้องไห้จนตัวสั่นที่เสียเพื่อนไป
เธอขอให้พ่อกับแม่พาไปที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านเพื่อไปหาเผาเมื่อไปถึงเธอก็เห็นพ่อแม่ของเผากอดศพลูกเอาไว้ร้องไห้แทบขาดใจพาที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆก็หันมาเจอบัวพอดีพาเลยเดินมาหาเธอบัวเอ็งรู้ได้ยังไงว่าเผามันจะจมน้ำตายทำไมความฝันของเอ็งมันเป็นจริงขึ้นมาได้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกแปลกใจกับคำพูดของพารวมถึงพ่อแม่ของเผาพวกเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นพาจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานพากับเผาชวนบัวมาเล่นน้ำด้วยกันแต่บัวไม่มาและยังห้ามไม่ให้พากับเผาไปเล่นน้ำเพราะฝันว่าเผาจะจมน้ำตายทุกคนเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงรู้สึกตกใจไม่ต่างกันแม่ของเผาลุกขึ้นมาต่อว่าบัวว่าทำไมไม่รั้งเผาเอาไว้หรือตามมาช่วยเผาไม่ให้เล่นน้ำทำไมจึงยอมปล่อยเผาออกไปแบบนั้นบัวได้แต่ยืนร้องไห้ตัวสั่นจนพ่อและแม่ของบัวต้องมาห้ามเอาไว้เพราะไม่ใช่ความผิดของบัวชาวบ้านคนอื่นๆหันมามองบัวด้วยความสงสัยสายตาที่ทุกคนมองมาที่บัวนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดเธอจึงตัดสินใจวิ่งออกไปจากตรงนั้นบัววิ่งร้องไห้ไปไกลจนถึงป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นป่าที่แม่แท้ๆของบัวหลงเข้ามาเมื่อ10 ปีก่อนเด็กหญิงร้องไห้อยู่กลางป่าคนเดียวพอรู้สึกตัวก็หันไปรอบๆเจอแต่ต้นไม้ใหญ่เธอพยายามตั้งสติเดินหาทางออกจากป่าแต่ก็ยังหาทางออกไม่เจอบัวเดินมาเรื่อยๆจนถึงตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเป็นบริเวณที่ศพของแม่แท้ๆของบัวถูกฝังเอาไว้มีดอกบัวดินสีชมพูสวยงามอยู่ตรงนั้นราวกับว่ามีคนนำมาปลูกไว้และคอยดูแลจนเติบโตบัวหยุดเดินแล้วนั่งลงมองดูดอกบัวดินที่อยู่ตรงนั้นชื่นชมความสวยงามของมันอยู่สักพักบัวรู้สึกง่วงนอนเพราะความเหนื่อยล้าที่เดินหลงทางมาไกลเธอเผลอล้มตัวลงนอนอยู่ตรงนั้นในขณะเดียวกันนายศักดิ์และนางเพนก็ออกตามหาบัวจนทั่วหมู่บ้านแต่ก็ไม่พบทั้งสองคนรู้สึกร้อนใจและเป็นห่วงบัวขึ้นมาเขานึกขึ้นได้ว่าบัวอาจจะเดินหลงเข้าไปในป่าจึงพากันเดินออกไปตามหาที่ป่าแห่งนั้นบัวหลับฝันในตอนกลางวันในฝันบัวได้พบกับชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเอ็งคงเหนื่อยมากสินะถึงได้มานอนกลางป่าแบบนี้เอ็งไม่ควรหนีมาคนเดียวแบบนี้เลยนะบัวตารู้จักชื่อหนูด้วยเหรอจ๊ะตาเป็นใครบ้านของตาอยู่ในป่าแห่งนี้เหรอจ๊ะใช่บ้านของข้าอยู่แถวนี้แล้วเอ็งมาทำอะไรในป่านี้หรือหนูหลงทางมาจากตาหาทางออกไม่เจอก็เลยเดินมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เห็นดอกไม้อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ก็เลยหยุดนั่งดูหนูเห็นว่ามันสวยดีจ้ะมันคือดอกบัวดินมี2 ผัวเมียเอามาปลูกไว้ที่หลุมฝังศพของผู้หญิงคนหนึ่งดอกบัวดินเป็นเหมือนตัวแทนของลูกสาวของผู้หญิงคนนี้เขาตายตอนคลอดลูกออกมาน่ะน่าสงสารผู้หญิงคนนั้นจังเลยเขาไปเกิดใหม่หรือยังจ้าตาเขาไปนานแล้วหมดเวรหมดกรรมของเขาแล้วเพื่อนของหนูเขาหมดเวรหมดกรรมเหมือนกันเหรอจ้าตาใช่เพื่อนของเองก็หมดเวรหมดกรรมแล้วเองอย่าโทษตัวเองเลยถือว่าเองได้เตือนเขาแล้วนะหนูรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวประหลาดหนูฝันเห็นเพื่อนจมน้ำตายพอเช้ามาเพื่อนหนูก็จมน้ำตายจริงๆทุกอย่างที่เห็นในฝันมันเกิดขึ้นจริงจ้ะตาชาวบ้านคนอื่นก็มองหนูเป็นตัวประหลาดหนูกลัวจ้ะตาหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรบัวเอ้ย
เองยังเด็กนักยังคงไม่เข้าใจว่าตัวเองมีพลังพิเศษบางอย่างติดตัวมามนุษย์เราบางคนเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสที่6สัมผัสของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะลูกแต่สำหรับเองแล้วพลังพิเศษของเองคือความฝันความฝันคือลางบอกเหตุที่จะเกิดขึ้นและความฝันก็ทำให้เองสื่อสารกับวิญญาณได้วันหนึ่งเมื่อเองโตขึ้นกว่านี้เองจะเริ่มเข้าใจจงอย่าหนีชะตากรรมของตัวเองหนูจะช่วยเหลือคนอื่นจ้ะตาถ้าหนูฝันแล้วเป็นจริงขึ้นมาอีกหนูจะช่วยพวกเขาให้ได้จ้ะตาเองอาจจะช่วยเขาได้หรือไม่ได้ก็สุดแท้แต่กรรมของใครของมันแต่อย่าเข้าไปยุ่งกับกรรมของใครให้มากไม่อย่างนั้นเองจะเดือดร้อนเอาได้ตอนนี้ข้าพูดไปเองก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีแต่วันหนึ่งถ้าจำเหตุการณ์นี้ได้เวลาตื่นแล้วพ่อกับแม่เองกำลังมาโชคดีนะชายชราคนนั้นเดินหายไปในต้นไม้บัวตกใจกับสิ่งที่เห็นแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอหันไปรอบๆทุกอย่างเหมือนกับความฝันที่บัวเห็นรวมถึงต้นไม้ใหญ่ที่ชายชราคนนั้นเดินหายเข้าไปสักพักนายศักดิ์และนางเพนก็เดินตามมาเจอบัวที่นั่งอยู่ทั้งคู่รีบเข้ามากอดบัวเอาไว้บัวลูกแม่เอ็งเป็นยังไงบ้างทำไมมาอยู่ในป่าแห่งนี้คนเดียวรู้ไหมว่าพ่อกับแม่น่ะเป็นห่วงเอ็งแค่ไหนบัวขอโทษจ้ะแม่บัวแค่อยากหนีจากตรงนั้นทุกคนมองบัวเหมือนบัวเป็นตัวประหลาดบัวรู้สึกอีกทีก็เดินหลงเข้ามาในป่านี้แล้วไม่เป็นไรนะลูกพ่อกับแม่อยู่ตรงนี้แล้วใครจะมองยังไงก็ช่างเขาเอ็งอย่าวิ่งหนีไปไหนแบบนี้อีกนะบัวขอโทษจ้ะพ่อบัวจะไม่หนีอีกจ้ะตาคนหนึ่งบอกบัวไว้ว่าอย่าหนีชะตากรรมของตัวเองตาที่ไหนล่ะลูกแม่ไม่เห็นมีใครเลยบัวนึกขึ้นได้ว่าเธอหลับฝันไปจึงเล่าเรื่องความฝันให้พ่อกับแม่ฟังทั้งสองคนก็รู้สึกตกใจชายชราคนนั้นทำให้ทั้งสองคนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ12 ปีก่อนและชายชราคนนั้นก็ทำให้ทั้งสองคนมาเจอแม่แท้ๆของบัวและที่น่าตกใจกว่านั้นคือตรงที่บัวนั่งอยู่นั้นก็คือที่ฝังศพของแม่แท้ๆของเธอเองแล้วลูกมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงบัวเดินตามทางมาเรื่อยๆจ้ะแล้วก็มาเจอดอกไม้สวยๆอยู่ตรงนี้บัวเห็นว่ามันสวยแล้วก็แปลกตาดีไม่เคยเห็นดอกไม้ในป่าสวยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยจ้ะแล้วบัวก็เผลอหลับไปตาที่อยู่ในความฝันบอกว่าเป็นดอกบัวดินที่มีคนเอามาปลูกไว้ที่หลุมฝังศพตรงนี้จ้ะศักดิ์และเพนหันมามองหน้ากันทั้งสองมั่นใจว่าชายชาราคนนั้นคือรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ป่าแห่งนี้และปรากฏตัวให้บัวได้เห็นในความฝันเพราะบัวคงมีจิตสัมผัสถึงวิญญาณได้ดอกบัวดินแม่กับพ่อเป็นคนเอามาปลูกไว้ตรงนี้เองจ้ะเพื่อระลึกถึงแม่แท้ๆของบัวที่จากไปศักดิ์กับเพนตัดสินใจเล่าความจริงทุกอย่างให้บัวได้ฟังเพราะคิดว่าคงถึงเวลาที่เธอต้องรู้ความจริงบัวได้รับรู้เรื่องราวทุกอย่างแม้จะรู้สึกเสียใจที่รู้ว่าแม่แท้ๆได้ตายจากไปแต่เธอก็ยังดีใจที่มีพ่อแม่นายศักดิ์และนางเพนคอยดูแลอย่างดีมาตลอดบัวก้มกราบลงที่หลุมศพของแม่และกราบต้นไม้ใหญ่ใต้หลุมศพเพราะเชื่อว่าชายชราที่เห็นในความฝันนั้นคือรุกขเทวดาที่เคยช่วยแม่ของเธอเอาไว้นับตั้งแต่นั้นมาพ่อและแม่ของบัวก็ได้พาบัวไปหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อทำบุญอาบน้ำมนต์อีกทั้งไปหาเครื่องรางของขลังจากครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือมาไว้ที่ห้องนอนของบัวเพื่อไม่ให้บัวนั้นฝันร้าย
บัวเริ่มนอนหลับสนิทไม่ฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆอีกบัวเริ่มกลับมาเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงอีกครั้งชาวบ้านก็เริ่มจะลืมเรื่องที่ความฝันของบัวกลายเป็นจริงทุกคนใช้ชีวิตตามปกติได้ตลอดมาหลายปีนับตั้งแต่นั้นมา8 ปีต่อมาบัวก็โตเป็นสาวอายุ20ยังคงอาศัยอยู่กับพ่อศักดิ์และแม่เพ็ญเช่นเดิมบัวเรียนรู้ที่จะเป็นหมอยาสมุนไพรเหมือนพ่อกับแม่เพื่อหวังจะช่วยรักษาคนอื่นในหมู่บ้านวันหนึ่งบัวมีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นเพื่อไปหาสมุนไพรบางชนิดที่หาได้ยากเธอได้ไปพักแรมที่บ้านของญาติฝั่งของแม่เพนญาติที่นั่นได้ให้การดูแลและต้อนรับเธอเป็นอย่างดีเสมือนคนในครอบครัวในคืนนั้นบัวได้นอนหลับฝันเห็นเหตุการณ์บางอย่างมีกลุ่มชายลึกลับแอบย่องเข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งลักพาตัวเด็กทารกที่เพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันพ่อและแม่ของเด็กพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องลูกจากกลุ่มชายลึกลับกลุ่มนั้นแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกฆ่าตายทั้งคู่แต่ก่อนที่แม่ของเด็กจะสิ้นใจเธอได้ถามกลุ่มโจรนั้นว่าจะเอาลูกไปไหนหนึ่งในโจรกลุ่มนั้นหันมาพูดว่าจะเอาเด็กไปบูชายัญและเด็กคนนั้นก็ถูกนำตัวออกไปเมื่อบัวตื่นเช้าขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นเธอก็ยังไม่ได้รู้สึกเอะใจกับความฝันเพราะไม่ได้ฝันเป็นลางบอกเหตุแบบนี้มานานแล้วบัวจึงคิดว่าคงไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเช้าวันนั้นเธอได้เดินไปที่สวนสมุนไพรกับญาติคนหนึ่งในระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้นเธอได้หันไปเห็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ริมถนนบัวรู้สึกคุ้นตาเหมือนเคยเห็นบ้านหลังนี้ที่ไหนมาก่อนเธอหยุดเดินแล้วมองอยู่สักพักก็เห็นสองสามีภรรยากำลังอุ้มเด็กทารกที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันบัวเริ่มนึกถึงความฝันเมื่อคืนพยายามนึกถึงความฝันและเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกตกใจขึ้นมาเพราะภาพที่เห็นตรงหน้าทั้งบ้านและคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เหมือนกับสิ่งที่เห็นในความฝันทุกอย่างญาติของบัวที่เดินมาด้วยกันเห็นท่าทางของบัวผิดปกติมีอาการมือสั่นและหวาดกลัวจึงได้ทักขึ้นบัวเอ็งเป็นอะไรหรือทำไมถึงมองครอบครัวนี้แปลกๆอย่างกับเห็นผีเนี่ยณพรจ๊ะเมื่อคืนฉันฝันเห็นบ้านหลังนี้และคนในครอบครัวนี้ทั้งที่ฉันไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อนฉันฝันแปลกๆอีกแล้วฝันร้ายมันกลับมาอีกแล้วพรผู้เป็นน้องสาวของเพนนึกขึ้นได้ว่าเพนเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพรรู้สึกเป็นห่วงบัวและกังวลว่าความฝันของบัวนั้นจะเป็นจริงอีกครั้งเองอาจจะแค่บังเอิญฝันไปก็ได้นะบัวมันคงไม่มีอะไรหรอกเรารีบไปเก็บสมุนไพรกันเถอะพรยังพูดไม่ทันขาดคำบัวก็วิ่งเข้าไปหาสองผัวเมียที่อุ้มลูกออกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพี่จ๊ะลูกของพี่คลอดนานหรือยังจ๊ะสองผัวเมียนั้นรู้สึกแปลกใจที่มีหญิงสาวมาถามเรื่องลูกทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเอ็งเป็นใครหรือถามทำไมพอดีฉันเป็นหลานณพรจ้ะเป็นหมอยาสมุนไพรฉันอยากจะมาแนะนำตัวให้พี่รู้จักเพื่อพี่กับลูกจะต้องการยาอะไรฉันอาจจะช่วยได้จ้ะขอบใจนะเอ็งเป็นหมอยาที่มีน้ำใจมากลูกของข้าเพิ่งคลอดได้10 กว่าวันแข็งแรงดีทุกอย่างไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกจ้ะบัวพยายามชวนสองสามีภรรยานั้นคุยจนเริ่มคุ้นเคยคุยกันถูกคอมากขึ้นบัวคิดหาทางที่จะเตือนสองคนนั้นเรื่องความฝันเมื่อคืนเธอจึงโกหกไปว่าวันก่อนเห็นกลุ่มผู้ชายท่าทีไม่น่าไว้วางใจมาแอบส่องดูเด็กทารกที่เพิ่งคลอด
ในหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วแอบได้ยินคนพวกนั้นคุยกันว่าจะวางแผนลักพาตัวเด็กไปแล้วฆ่าพ่อกับแม่ทิ้งเสียเลยอยากมาเตือนสองสามีภรรยาให้ระวังตัวเพราะกลุ่มชายลึกลับอยู่ไม่ไกลจากที่นี่อาจจะเข้ามาลักพาตัวเด็กในหมู่บ้านแห่งนี้บัวพยายามพูดโน้มน้าวให้สองสามีภรรยาเชื่อสองสามีภรรยาก็เชื่อในสิ่งที่บัวบอกทุกอย่างเพราะเคยได้ยินว่าในอดีตเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งเมื่อ20 ปีก่อนครอบครัวนั้นหายสาบสูญไม่มีใครได้ข่าวอีกเลยบัวได้เตือนสองสามีภรรยาย้ายไปอยู่กับญาติที่อื่นชั่วคราวเพราะเกรงว่าคืนนี้อาจจะไม่ปลอดภัยสองสามีภรรยาก็เชื่อคำพูดของบัวจึงติดต่อญาติให้มาช่วยเก็บของไปอยู่ที่อื่นก่อนหญิงสาวรู้สึกโล่งใจที่ทั้งสองคนยอมทำตามคำแนะนำของเธอพรจึงได้พาบัวเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นจากที่คุยกันเสร็จเอ็งต้องทำขนาดนี้เลยหรือนางบัวถ้าฉันบอกพวกเขาว่าฉันฝันพวกเขาก็คงไม่เชื่อฉันหรอกจ้ะณพรฉันจำเป็นต้องสร้างเรื่องขึ้นเพื่อให้พวกเขาปลอดภัยณพรจ๊ะช่วยฉันอีกอย่างได้ไหมจ๊ะคืนนี้เราพาลุงผู้ใหญ่กับญาติคนอื่นๆมาแอบดูบ้านหลังนี้กันฉันรู้สึกได้ว่าความฝันที่ฉันฝันเห็นนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงถ้ากลุ่มชายลึกลับนั้นมันมาที่บ้านหลังนี้เราจะได้จับตัวมันส่งตำรวจถ้าปล่อยพวกมันไปอาจจะมีครอบครัวอื่นเดือดร้อนเอ็งจะบ้าหรือนางบัวทุกคนจะได้หาว่าเอ็งบ้าจริงๆนะสิไม่มีใครเชื่อเรื่องความฝันของเอ็งหรอกมีแต่ข้านี่แหละที่เชื่อเพราะพ่อแม่เองเล่าให้ฟังฉันก็จะสร้างเรื่องโกหกเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกันจับพวกมันเหมือนที่สร้างเรื่องโกหกให้พี่สองคนนั้นพาลูกหนีไปไงจ๊ะตอนนี้ฉันโตแล้วฉันมีวิธีพูดโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อได้ฉันไม่อยากทำพลาดเหมือนตอนเด็กๆอีกฉันเกือบลืมไปแล้วว่าเคยเสียเพื่อนไปถ้าฉันมีสัมผัสที่6ที่เกิดจากฝันบอกเหตุจริงฉันจะต้องช่วยเหลือพวกเขาได้บัวมีสีหน้าจริงจังต้องการพิสูจน์อีกครั้งว่าตัวเองมีสัมผัสที่6จริงหรือไม่นาพรจำใจยอมทำตามที่บัวบอกแม้ในใจจะห่วงบัวมากก็ตามในคืนนั้นเองบัวณพรและผู้ใหญ่บ้านรวมถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียงนับ10 คนมาแอบซุ่มดูเหตุการณ์ที่บ้านหลังนั้นสักพักมีชายกลุ่มลึกลับ5 คนใส่ชุดดำใส่ไอ้โม่งปิดหน้าปิดตาแอบย่องเข้าไปในบ้านหลังนั้นซึ่งตรงกับเหตุการณ์ที่บัวเห็นในความฝันทุกคนแปลกใจที่บัวรู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงผู้ใหญ่บ้านไม่ปล่อยให้ชายกลุ่มนั้นหนีไปง่ายๆพวกเขาจึงบุกเข้าไปจับตัวชายกลุ่มนั้นตามที่วางแผนเอาไว้เมื่อกลุ่มชายลึกลับรู้สึกตัวจึงรีบพากันหนีแต่หนีไม่ทันชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้และยึดอาวุธทุกคนเอาไว้กลุ่มชายลึกลับถูกพาตัวไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านซักถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นชายกลุ่มนั้นไม่ปิปากบอกใครจนบัวทนไม่ไหวเดินเข้ามาถามชายลึกลับว่าพวกเองจะเอาเด็กไปบูชายันใช่หรือไม่ทุกคนตกใจในคำพูดของบัวรวมทั้งโจรกลุ่มนั้นผู้ใหญ่บ้านถามบัวว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นคนในหมู่บ้านไม่เคยได้ยินเรื่องการบูชายันเด็กทารกมาก่อนบัวไม่ตอบอะไรยังคงถามคำถามเดิมกับโจรกลุ่มนั้นซ้ำๆแล้วเข้าไปกระชากคอเสื้อโจรคนหนึ่งด้วยความโมโหจนชาวบ้านต้องเข้ามาห้ามเอาไว้หนึ่งในโจรกลุ่มนั้นทนแรงกดดันไม่ไหวยอมรับออกมาด้วยความกลัวใช่พวกเรามาจับตัวเด็กเพื่อไปทำพิธีบูชายันพวกเราทำตามคำสั่งของอาจารย์ผู้เป็นผู้นำของพวกเราและเป็นผู้นำของลัทธิพวกเรานับถือเทพเจ้าองค์หนึ่ง
ท่านต้องการวิญญาณของเด็กทารกเพื่อไปทำให้ท่านมีพลังมากขึ้นท่านจะได้ช่วยเหลือเหล่าสาวกของท่านได้ท่านจะช่วยปลดปล่อยให้สาวกทุกคนได้พบกับความสุขที่แท้จริงพวกเองมันบ้าเทพเจ้าอะไรของพวกเองมีที่ไหนกันเอาทารกไปบูชายันพรากลูกไปจากพ่อแม่พวกเองไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษกันเลยหรือผู้ใหญ่บ้านต่อว่าคนกลุ่มนั้นพวกเองไม่เข้าใจหรอกพวกเองมันก็แค่คนโง่ที่นับถือผีสางเทวดานางฟ้ามันมีอยู่จริงที่ไหนกันถ้ามีจริงพวกเองคงไม่ลำบากขนาดนี้หรอกความเชื่อของพวกข้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ทำลายชีวิตของใครด้วยและอีกอย่างพวกข้าก็เข้าวัดทำบุญรู้จักผิดชอบทั่วดีไม่เหมือนสัตว์นรกอย่างพวกเองฆ่าได้แม้กระทั่งมนุษย์ด้วยกันไม่มีความรู้สึกผิดในหัวจิตหัวใจกันเลยข้าจะไม่ปล่อยพวกเองไปทำชั่วแบบนี้กับใครอีกพวกเองต้องได้รับโทษรวมทั้งอาจารย์ของพวกเองด้วยผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้นมาด้วยความโมโหก่อนที่ลุงผู้ใหญ่จะพาตัวพวกเองไปส่งตำรวจฉันขอถามพวกเองสักเรื่องเมื่อ20 ปีก่อนพวกเองเคยตามล่าผัวเมียที่หมู่บ้านใกล้เคียงหรือไม่เมียที่ท้องแก่ใกล้คลอดที่ต้องหนีตายเพราะพวกเองเขาต้องเสียสามีไปเพราะถูกคนอย่างพวกเองฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมพวกเองเคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่คนที่เองพูดถึงคือพี่ชายของข้าเองเขาเคยเป็นหัวหน้าของพวกเราเองถามทำไมอย่าบอกนะว่าเองเป็นลูกของสองผัวเมียนั่นใช่ฉันต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไปก็เพราะลัทธิชั่วๆของพวกเองไงล่ะพ่อแม่บุญธรรมของฉันเล่าความจริงให้ฟังหมดแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนคนที่ฆ่าพ่อฉันมันควรชดใช้อย่างสาสมบัวรู้สึกโกรธแค้นกำมือแน่นน้ำตาไหลออกมาณพรต้องเข้ามาปลอบใจและดึงสติเธอเอาไว้พี่ข้าตายไปแล้วเขาล้มเหลวเพราะจับตัวเองมาไม่ได้ในวันนั้นก็เลยโดนเทพเจ้าลงโทษฟ้าผ่าตายที่หน้าบ้านอาจารย์ไม่มีเทพเจ้าที่ไหนลงโทษพี่ชายของเองหรอกมันเป็นเพราะเวรกรรมที่พี่ชายของเองทำไว้ต่างหากพวกเองเลิกลุ่มหลงงมงายกับความเชื่อผิดๆได้แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเองต้องไปชดใช้กรรมในคุกรวมถึงอาจารย์ของพวกเองด้วยและทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องได้รับโทษอย่างสาสมผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านช่วยกันจับโจรกลุ่มนั้นส่งตำรวจกลุ่มโจรได้ให้การรับสารภาพและซัดทอดไปถึงคนที่เกี่ยวข้องตำรวจได้ตามจับทุกคนไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าลัทธิประหลาดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากไหนและยังมีลัทธิความเชื่อแบบนี้อยู่อีกหรือไม่แต่อย่างน้อยความฝันที่เป็นลางบอกเหตุของบัวก็สามารถช่วยชีวิตครอบครัวหนึ่งไว้ได้และนำไปสู่การทำลายลัทธิบูชายันเด็กทารกในละแวกนั้นได้สำเร็จเมื่อเหตุการณ์ในหมู่บ้านนั้นคลี่คลายลงทุกคนได้กลับมาอยู่กันอย่างสงบอีกครั้งบัวตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อศักดิ์และแม่เพนเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้ทั้งสองฟังทั้งสองก็รู้สึกโล่งใจที่บัวปลอดภัยแต่ก็ยังคงเป็นห่วงบัวกลัวว่าความฝันร้ายๆจะกลับมาอีกหญิงสาวได้บอกพ่อกับแม่ไปว่าจะไม่หนีความจริงอีกแล้วจะไม่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าความฝันเป็นลางบอกเหตุที่สามารถช่วยชีวิตคนได้บัวก็จะทำอย่างน้อยก็เป็นการชดเชยที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนในวัยเด็กเอาไว้ได้บัวก็สามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องหวาดกลัวกับความฝันอีกเธอยังคงฝันเรื่องราวแปลกๆในบางครั้งมีหลายเหตุการณ์ที่เธอสามารถช่วยชีวิตคนอื่นเอาไว้ได้แต่ในบางเหตุการณ์บัวก็ไม่สามารถช่วยได้แม้จะพยายามเข้าไปเตือนเข้าไปช่วยแล้ว
แต่การที่บัวไม่สามารถช่วยชีวิตใครได้ ก็ทำให้บัวทุกข์ใจอย่างหนัก ซึ่งก็เป็นกรรมของบัวที่ต้องเจอเช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็ได้เรียนรู้และเข้าใจว่า เราไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้ตามที่เราต้องการ เพราะมนุษย์ทุกคนต่างก็มีบุญและกรรมเป็นของตัวเอง เราจึงทำได้แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีของมัน